มาชมสถานที่ท่องเที่ยวเนาะครับเนาะน้ำตกตาดกวางซีเนาะครับที่หลวงพระบางเนาะครับเนาะน้ำใสงามเนาะครับเนาะคนไทยเชื่อว่าน้ำตกตาดกวางซีเนาะครับเนาะแต่คนดาวเอิ้นน้ำตกตาดกวางซีสวยงามเนาะครับเนาะนี่เนาะครับใสสวยอยู่ระหว่างทางกับมีหนองมีน้ำเนาะครับเนาะสวยงามเนาะครับเนาะนี่มีสะพานถ่ายรูปเนาะครับเนาะน่าเที่ยวมากเนาะครับเนาะน้ำตกแห่งนี้อยู่หลวงพระบางเนาะครับเนาะป่าไม้ลมรื่นเนาะครับเนี่ยน้ำตกสวยครับ